วันนี้ป้าป้อมจะพาไปรู้จักอุปกรณ์ทำครัวอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราใช้ต้มยำทำแกงในอาหารไทยมีเมนูต้มยำทำแกงอยู่ไม่น้อยเลยนะคะวันนี้ป้าป้อมจะพาไปรู้จักหม้อขนาดต่างๆดูสิว่าเขาใช้ทำอะไรกันบ้างการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกันหม้อคืออุปกรณ์ในครัวซึ่งใช้ทำอาหารที่มีของเหลวค่อนข้างเยอะเช่นแกงสตูซุปเป็นต้นค่ะก็เหมือนอุปกรณ์อื่นๆนะคะหม้อมีวัสดุต่างกันพื้นผิวต่างกันนั่นคือหม้อที่ทำจากสเตนเลสหม้อที่ทำจากอลูมิเนียมหม้อที่ทำจากเหล็กหล่อความต่างก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานและราคาค่ะสิ่งที่ป้าป้อมจะพูดถึงก็คือหม้อที่ทำจากสเตนเลสก่อนนั่นคือหม้อประมาณนี้ค่ะเป็นสเตนเลสซึ่งไม่เคลือบพื้นผิวใดจริงๆแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ความร้อนเต็มที่หม้อสเตนเลสก็ไม่เลวเลยนะคะเพราะว่าไม่บางเกินไปเหมือนหม้ออลูมิเนียมซึ่งบางมากๆมันก็จะไหม้ง่ายและหม้ออลูมิเนียมไม่สามารถทำอาหารที่มีความเป็นกรดสูงได้ค่ะสำหรับหม้อประเภทนี้จะไม่มีสารเคลือบใดๆนะคะดังนั้นถ้าใครกลัวว่าตัวเองจะทำอาหารติดก้นหม้อป้าป้อมแนะนำให้ใช้แบบที่มีสารเคลือบเทฟลอนเคลือบเซรามิกหรือเคลือบหินอ่อนไปเลยค่ะอีกประเภทหนึ่งซึ่งมาแนะนำให้รู้จักน้ำหนักเยอะทีเดียวค่ะนั่นก็คือหม้อเหล็กหล่อหม้อเหล็กหล่อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเห็นในอาหารฝรั่งเช่นสตูหรือซุปอะไรที่ต้องเคี่ยวนานๆเขาก็จะใช้หม้อเหล็กหล่อนี่แหละค่ะทำอาหารเมื่อถึงเวลาเคี่ยวจะไม่เคี่ยวบนเตาค่ะเขาก็จะปิดฝาและเอาเข้าเตาอบแต่อย่าลืมนะคะหม้อที่จะเข้าเตาอบได้หม้อเหล็กหล่อเนี่ยเหมาะอยู่แล้วแต่หม้อที่จะเข้าเตาอบห้ามใช้หม้อที่หูเป็นยางค่ะเพราะมันจะละลายได้หม้อเหล็กหล่อบางอันจะมีเคลือบแบบนี้หรือบางอันจะไม่มีเคลือบอันนี้เลือกเอานะคะหม้อมีหลายอย่างนะคะหม้อแบบหม้อหางหรือที่ฝรั่งเรียกว่าซอสแพนอันนี้นะคะป้าป้อมเองนะโดยส่วนตัวป้าป้อมชอบเพราะว่ามีด้ามจับใช้งานสะดวกค่ะจะใช้ต้มใช้ทอดอะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่กระเด็นนะคะหม้อหางนี่แหละถนัดมือส่วนหม้อหูสองข้างก็มีตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่หรือใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะแต่หม้อหูสองข้างเนี่ยจะดีตรงที่ว่าถ้าเป็นหม้อใหญ่การยกจะถนัดมือและถ่ายน้ำหนักได้ดีกว่าค่ะไม่ว่าจะเป็นหม้ออะไรนะคะอย่าลืมเหมือนที่ป้าป้อมย้ำไว้ในเรื่องของกระทะคุณต้องใช้ให้เหมาะกับเตาของคุณด้วยโดยเฉพาะเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเขาจะต้องใช้หม้อที่เป็นของเฉพาะตัวมีตรามีเขียนไว้ข้างใต้ว่าใช้สำหรับเตาอินดักชันเท่านั้นค่ะสำหรับในคอนโดอย่างที่ป้าป้อมอยู่เนี่ยนะคะจริงๆแล้วป้าป้อมขอเลือกหม้อเพียงแค่2ขนาดแบบนี้ค่ะนั่นก็คือหม้อหางใบเล็กที่ป้าป้อมสามารถจับทำอะไรได้แคล่วคล่องแต่หม้อใหญ่ไว้เวลาที่ป้าป้อมต้มแกงที่มีน้ำเยอะๆหรือจะทำไปแจกใครทำเผื่อลูกเผื่อหลานป้าป้อมจะใช้หม้อใบใหญ่นี้แหละค่ะหม้อใหญ่แล้วใส่ของหนักใช่ไหมคะเราก็ต้องเลือก
หูหิ้วที่ค่อนข้างแข็งแรง ข้อถัดมาเนื้อหม้อไม่บางเกินไปโดยเฉพาะก้นหม้อนะคะเลือกให้หนานิดนึงหม้อที่ก้นหม้อบางๆเนี่ยจะทำให้อาหารไหม้ง่ายนะคะไหม้ดำมีกลิ่นเนี่ยมันกินไม่ได้จริงๆค่ะดังนั้นเมื่อเลือกหม้อใหญ่มาแล้วป้าป้อมก็อยากจะทำอาหารให้ดูในหม้อใบเดียวแต่อร่อยและเก็บไว้กินได้หลายวันด้วยค่ะนั่นก็คือต้มจับฉ่ายสำหรับต้มจับฉ่ายของป้าป้อมนะคะป้าป้อมจะมีผักก็คือหัวไชเท้าผักกวางตุ้งคะน้าและผักกาดเขียวส่วนประกอบอื่นจะมีเต้าหู้เห็ดหอมแช่น้ำจนนิ่มกระเทียมและอีกอย่างหนึ่งที่เห็นแบบนี้เหรอคะก็แค่กระดูกเป็ดย่างเองค่ะเพราะเป็ดย่างเนี่ยเขามีกลิ่นหอมของเขาอยู่แล้วงานนี้เราเน้นผักนะคะเราไม่ได้เน้นเนื้อสัตว์แต่ถ้าใครต้องการเนื้อสัตว์แล้วไม่สามารถหากระดูกเป็ดจากร้านได้ใช้ซี่โครงหมูแทนได้ค่ะถ้าอย่างนั้นพร้อมหรือยังคะมาลงมือต้มจับฉ่ายกันเลยค่ะง่ายๆนะคะเริ่มต้นใส่น้ำมันพืชลงไปในหม้อของเราก่อนใส่น้ำมันพืชลงไปในหม้อนะคะต้มจับฉ่ายของเราไม่ต้องล้างภาชนะเยอะค่ะป้าป้อมใช้หม้อใบเดียวนี่แหละทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยเริ่มแรกเลยนะคะเราจะใส่กระเทียมสับลงไปอย่าลืมนะคะที่ป้าป้อมบอกภาชนะที่เราใช้เราจะต้องใช้ตะหลิวหรือทัพพีที่เข้ากับเขาด้วยนั่นหมายความว่าถ้าพื้นผิวเป็นเทฟลอนหรือเคลือบสารใดๆนะคะไม่ควรใช้ตะหลิวหรือทัพพีที่เป็นโลหะเด็ดขาดถ้าให้ปลอดภัยไว้นะคะส่วนใหญ่ป้าป้อมจะเลือกเก็บพายไม้ของไทยเรานี่แหละค่ะเอาไว้ใช้ไม่เคยทำร้ายหม้อไหนได้เลยค่ะใส่กระเทียมลงไปนะคะและเราก็เริ่มด้วยผักที่แข็งที่สุดนั่นคือหัวไชเท้าค่ะสำหรับหัวไชเท้านะคะพอลงไปผัดได้สักแป๊บหนึ่งเราจะตามด้วยคะน้าคะน้าคือผักชนิดต่อไปซึ่งแข็งกว่าผักที่เหลือเห็นพูนๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเราค่อยๆผัดผักทีละอย่างจนยุบลงไปเรื่อยๆค่ะเมื่อผักคะน้ายุบตัวประมาณนี้นะคะเราจะใส่ผักกวางตุ้งค่ะเช่นกันค่ะเราผัดผักกวางตุ้งจนกว่าจะยุบตัวเหมือนกันนะคะการผัดผักในน้ำมันให้ยุบตัวเนี่ยเป็นการช่วยลดกลิ่นเหม็นเขียวของผักค่ะเพราะถ้าการที่เราใส่ผักลงไปต้มเลยเนี่ยกลิ่นเหม็นเขียวของผักจะยังอยู่นะคะเห็นไหมคะเราใส่ผักไปตั้งเยอะเหลือครึ่งหม้อเองเมื่อผักกวางตุ้งยุบตัวแล้วป้าป้อมจะใส่ผักกาดเขียวลงไปค่ะเช่นเคยค่ะเราผัดให้ผักกาดเขียวยุบตัวนี่ล่ะค่ะป้าป้อมได้โครงเป็ดมา1ตัวใส่ไปเลยจากนี้ป้าป้อมจะปรุงรสแล้วนะคะอย่างแรกเต้าเจี้ยวค่ะตามด้วยน้ำมันหอยซอสถั่วเหลืองปรุงรสซีอิ๊วขาวป้าป้อมขอใส่ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีของจับฉ่ายค่ะเรื่องรสชาติกับสีสันนะคะเดี๋ยวเราปรุงเพิ่มได้ค่ะไม่ต้องห่วงจากนั้นนะคะป้าป้อมก็ใส่เห็ดหอมที่แช่น้ำลงไปเติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะเติมลงไปให้ท่วมผักนะคะและป้าป้อมเลือกเต้าหู้แข็งเพราะถ้าเราต้มลงไปแล้วเต้าหู้จะได้ไม่เละนะคะปริมาณของผักต่างๆชนิดเนี่ยนะคะเราไม่บังคับกันหรอกค่ะ
ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปเห็นไหมคะอยากจะใส่ผักกวางตุ้งให้เยอะกว่าคะน้าก็ไม่มีใครว่าค่ะอันนี้เขาเรียกว่าจับฉ่ายตามใจฉันไงคะเมื่อเดือดแล้วนะคะเราก็ลดลงเป็นไฟกลางถึงไฟอ่อนแล้วเคี่ยวอีกประมาณ1 ชั่วโมงค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องรสชาตินะคะเมื่อเปื่อยได้ที่แล้วเราจะมาชิมและปรุงรสกันอีกครั้งหนึ่งค่ะป้าป้อมเคี่ยวมาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะตอนนี้เรามาชิมกันสิว่าอร่อยไหมความเค็มแล้วแอบหวานปะแล่มธรรมชาติของผักนะคะเราสามารถปรุงรสตอนนี้ได้เลยการปรุงรสถ้าใครชอบเค็มนำแบบต้มจับฉ่ายทั่วไปก็แค่ใส่เกลือหรือซีอิ๊วขาวเพิ่มแต่ถ้าใครชอบหวานสามารถใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปได้ค่ะเมื่อชิมรสเป็นที่พอใจนะคะเราอาจจะต้มต่อหรืออาจจะเก็บไว้แค่นี้เปื่อยมากน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่ชอบค่ะแต่ขอให้ผักทุกอย่างสุกนิ่มแต่อาจจะไม่ถึงเละนะคะแล้วแต่ชอบเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะนี่แหละค่ะต้มจับฉ่ายในแบบฉบับครัวชั้นสูงใช้หม้อใบเดียวก็เอาอยู่ค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ